ก่อนที่ผมจะไปสอนการเรนเดอร์โปรเจกต์นี้นะครับผมจะขอพูดถึง Color Management เป็นอันดับแรกเพราะว่าเรื่องนี้เป็นสิ่งที่นักกราฟิกทุกคนควรทราบนะครับไม่ว่าจะเป็นสายทำพวก 2D หรือว่าตัดต่อวิดีโอทำ VFX ทั้งหลายพวกเนี้ยเรื่องนี้ เป็นอะไรที่เบสิกมากๆนะครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้มีความง่ายขนาดนั้นซึ่งต้องใช้องค์ความรู้หลากหลายมาประกอบเข้าด้วยกันแล้วก็แต่ละวงการนะครับเรื่อง Color Management ก็จะมีการจัดการที่แตกต่างกันแต่ว่ามันจะอยู่ในคอนเซปต์เดียวกันนะครับ เรื่องของ Color Management ในโปรแกรม Blender นะครับผมจะแยกออกเป็นหัวข้อเรื่องตั้งแต่ Color Gamut นะครับ Color Space Color Profile นะครับแล้วก็ Tone Mapping นะครับอันดับแรกนะครับ Color Gamut อันนี้เราจะพูดถึงขอบเขตของสีที่ดี Display Device หรือว่าพวกจอนะครับสามารถแสดงผลออกมาได้นะครับยิ่งถ้าจอไหนมี Color Gamut ที่กว้างนะครับมันก็จะรองรับกับ Color Space นะครับที่มีสัดส่วนที่เป็นสามเหลี่ยมนะครับมันจะกว้างยิ่งขึ้นมันก็จะยิ่งแสดงได้ดียิ่งขึ้นนะครับต่อมานะครับส่วน Color Space นะครับอย่างที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะครับมันก็จะมี Color Space หลากหลายรูปแบบนะครับถ้าในโปรแกรม Blender นะครับเรามาที่แถบ Color Management นะครับจะเห็นได้ว่าตรง Display Device นะครับมันคือ sRGB นะครับ sRGB เป็น Color Space พวก device ทั่วไปอุปกรณ์ทั่วไปนะครับตั้งแต่มือถือหน้าจอมอนิเตอร์ธรรมดานะครับเป็นแบบว่าไม่ได้เป็นหน้าจอสำหรับทำงานด้านสีโดยเฉพาะมันจะใช้ Color Space sRGB เป็นหลักนะครับเวลาเราเปิดเมนูออกมาครับ Display P3 นะครับอันนี้จะเป็นหน้าจอของทาง Apple นะครับมันก็จะมี Color Space ที่แตกต่างกันกับ sRGB นะครับอันนี้ให้เราเลือกใช้ตามหน้าจอที่เรามีนะครับส่วนลงมาด้านล่างนะครับ View Transform นะครับตรงส่วนนี้นะครับคนส่วนมากนะครับที่ไม่มีความรู้เรื่อง Color Management นะครับจะไปเข้าใจว่าพวกนี้นะครับมันคือ Color Profile นะครับหรือว่า Color Space จริงๆมันไม่ใช่นะครับ View Transform นะครับมันคือ Tone Mapping นะครับผมจะเริ่มจาก Standard นะครับ Standard ก็คือไม่มีการทำ Tone Mapping นะครับเวลาเขาทำ Tone Mapping เขาทำเพื่อบีบอัดค่าช่วงสีนะครับจากพวกหน้าจอ HDR หรือ High Dynamic Range นะครับลงมาเป็น SDR Standard Dynamic Range หมายถึงพวกหน้าจอทั่วไปที่ไม่สามารถแสดง Dynamic Range ที่กว้างขนาดนั้นได้อันเนี้ย Tone Mapping เนี่ยจะทำหน้าที่บีบอัดลงมานะครับเมื่อผมปรับเป็น Standard จะเห็นได้ว่ามันมี Color Clipping นะครับเห็นได้ชัดจากตัวแสงนะครับ Color Clipping พวกนี้เนี่ยมันคือ Six Color Problem นะครับหมายความว่าตัวสีทั้ง6สีนะครับมันไปถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ยมันไม่สามารถอ่าแสดงผลหรือ เปลี่ยนเฉดได้มากกว่านี้แล้วคือมันจะกลายเป็นเฉดเดียวกันหมดนะครับ Blender เมื่อก่อนนะครับแรกๆจะใช้เป็น Filmic นะครับเป็นค่า Default นะครับเมื่อผมเปลี่ยนเป็น Filmic จะเห็นได้ว่า Tone Mapping นะครับมันดีขึ้น Dynamic Range ดีขึ้นจะเห็นได้ว่ามันมีการไล่นะครับเฉดสีนะครับจากเข้มไปอ่อนนะครับไอ้คำว่าจากเข้มไปอ่อนมันหมายความว่าสีอิ่มตัวนะครับจากอิ่มแล้วก็ไปอ่อนหมายความว่าเอาค่าแสงนะครับมาผสมก็จะเป็น desaturate นะครับมันก็จะอ่อนลงเรื่อยๆถ้าอันเนี้ยมันจะอิ่ม
แต่ Filmic นะครับมันก็ยังมีปัญหาของ Stick Color Problem อยู่นะครับพอมาถึงใน Blender เวอร์ชัน 4.0 นะครับทางผู้พัฒนานะครับได้เปลี่ยนค่า Default นะครับเป็น AGX นะครับ AGX นะครับมันจะมี Dynamic Range ที่ดีกว่าแล้วก็มีการ Mapping นะครับของโทนนะครับไล่ออกมาจะเห็นได้ว่าตัวไฟล์ของผมนะครับข้างหลังเป็นสีขาวซึ่งแสงที่ผมชี้ไปอยู่แล้วเนี่ยมันเป็นสีขาวนะครับไม่ใช่สีส้มถ้าเราเปลี่ยนเป็น Filmic จะเห็นได้ว่ามันเป็นสีส้มเพราะว่าติด Color Clipping นะครับแล้วก็มันไม่สามารถอ่อนลงไปได้มากกว่านี้แล้วมันก็จะติดอยู่แค่นี้แต่ถ้าเป็น AGX มันจะอ่อนลงได้ดีกว่าซึ่ง AGX นะครับจะไม่มีปัญหาเรื่อง Color Clipping นะครับแต่ AGX นะครับจะเห็นได้ว่าภาพรวมนะครับมันจะมีอาการ Desaturate หรือว่ามีเฉดสีเนี่ยมันซีดลงนะครับซึ่งถ้าคนที่ไม่เข้าใจนะครับก็จะคิดว่าตัว AGX เนี่ยมันไม่ดีไม่ควรใช้สีไม่สดจริงๆแล้วมันไม่ใช่นะครับจริงๆแล้ว AGX เนี่ยมันเป็นโทนแมปปิ้งที่ดีสามารถเอาไปทำงานต่อได้ในโปรแกรมอื่นๆอย่างเช่นผมสามารถ Export นะครับภาพตัวเนี้ยใช้โทนแมปปิ้งของ AGX นะครับที่มีค่าสีกลางๆแล้วก็มี Dynamic Range ที่กว้างนะครับปรับในโปรแกรม Photoshop อีกทีปรับพวก Curve หรือ Level นะครับมันจะดึงได้ดีกว่านะครับกว่าโทนแมปปิ้ง2อันแรกที่ผมบอกอันดับต่อมานะครับใน Blender เวอร์ชัน 4.2 นะครับมีการเพิ่ม Chronos PBR Neutral เข้ามานะครับไอตัวนี้มันคือโทนแมปปิ้งที่อยู่ระหว่างกึ่งกลางนะครับ AGX กับ Filmic ก็คือเขาจะพยายามดึงค่าความอิ่มของสีเนี่ยกลับมา Contrast กลับมานะครับจะเห็นได้ว่า Contrast ของ Chronos มันดีกว่า AGX แล้วก็พยายามนะครับตัว Stick Color Problem เนี่ยเขาจะให้มันแก้ไขเหมือนกับ AGX ก็จะเห็นได้ว่าตัวแสงตัวนี้ก็ยังเป็นสีขาวนะครับ Contrast ดีกว่าอันนี้จริงๆแล้วเนี่ยถ้าให้ผมส่วนตัวที่ผมใช้นะครับผมจะไม่ใช้ Chronos เพราะว่าสี Contrast เนี่ยมันถูกปรับไปแล้วคล้ายๆกับมันเหมือนกับ Post Processing ไปแล้วแต่จริงๆมันไม่ใช่ Post Processing มันคือ Tone Mapping เนี่ยตัวเนี้ยมันเวลาจะดูนี้นะครับตัวเนี้ย Contrast ไปแล้วมันดำนะครับ AGX มันยังมีโทนที่อ่อนลงซึ่งเวลาผมเอาไปดึงเนี่ยมันจะดึงค่าได้ดีกว่าเหมือนกับเราถ่ายภาพนะครับถ้าโอเวอร์เกินไปเนี่ยตัวดีเทลในส่วนนั้นเนี่ยก็จะหายไปแล้วก็ส่วนหนึ่งที่ควรจำนะครับของ Tone Mapping Chronos นะครับบางครั้งเนี่ยเราอาจจะเจอ Artifact ได้นะครับมันอาจจะแสดงผลแบบเพี้ยนๆในบางจุดนะครับถ้าเราเจอเนี่ยก็ให้เราเปลี่ยนเป็นโปรไฟล์อื่นเป็น Tone Mapping อื่นแทนเป็น AGX แทนก็ได้อันเนี้ยคือ Default ผมแนะนำแบบนี้นะครับต่อมานะครับเมื่อเราทราบคร่าวๆแล้วเนี่ยเรื่อง Color Gamut Color Space Color Profile นะครับแล้วก็ Tone Mapping เนี่ยเมื่อเรารู้อันนี้4อย่างนี้แค่พื้นฐานคร่าวๆครับผมยังไม่ได้ลงลึกไปถึงขนาดว่าเราจะทำให้ตัวภาพเนี่ยจากหน้าจอเนี่ยปริ้นออกมาเนี่ยให้ใกล้เคียงกันทำยังไงอันเนี้ยมันอาจจะต้องไปศึกษากันต่อเพราะว่ามันต้องพูดกันยาวแล้วก็หัวข้อในหมวดอีกถ้าเป็นเรื่องของการตัดต่อวิดีโอมันก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งถ้าเป็นเรื่องของการพิมพ์ก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับอันนี้คือพื้นฐานเบสิกคร่าวๆของ Color Management ในโปรแกรม Blender นะครับผมจะเพิ่มเติมเกี่ยวกับ Color Profile ให้นะครับ Color Profile
มือใหม่แน่นอนครับไม่เข้าใจหรอกครับว่ามันคืออะไรแล้วก็มันมีผลต่อการทำงานในสายกราฟิกยังไงนะครับ Color Profile เนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของ Color Management นะครับเวลาเราจะสื่อสารนะครับอย่างเช่นเราอยากจะให้เครื่องพิมพ์เนี่ยพรินต์นะครับไฟล์ภาพออกมาเนี่ยให้ดูเหมือนกับตัวภาพที่อยู่บนจอมากที่สุดนะครับ Color Profile เนี่ยมันจะเป็นคล้ายๆกับผู้สื่อสารตรงกลางนะครับว่าหน้าจอสีส้มเป็นสีนี้นะเครื่องพิมพ์นะต้องพิมพ์ออกมาให้ได้ใกล้เคียงกับสีนี้นะอันเนี้ยก็คือความหมายของ Color Profile นะครับเขาทำขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็นใช้กับ Workflow ใหญ่ๆในอุตสาหกรรมนะครับเราสามารถเปลี่ยน Color Profile นะครับในโปรแกรม Photoshop ได้นะครับ ผมจะเปลี่ยนให้ดูนะครับ Color Profile ที่ผมใช้อยู่นะครับเป็นของ sRGB อันนี้เป็นของหน้าจอคอมพิวเตอร์เลยนะครับอันนี้คือไม่ได้มีการ Calibrate ใดๆทั้งนั้นนะครับเป็นโปรไฟล์ติดหน้าจอมาเวลาเรา assign profile ก็คือไม่มีการ convert หมายถึงไม่มีการ translate ไปอีกโปรไฟล์นึงก็คืออยู่ดีๆหยิบเอาโปรไฟล์ใหม่เนี่ยสวมเข้ามาเลยนะครับเวลามันแสดงผลนะครับเห็นไหมครับ มันจะแสดงผลออกมาหมายความว่าสีส้มเนี่ยใน Color Profile ของ sRGB ตัวเนี้ยเป็นสีนี้แต่เมื่อไหร่ที่ค่าสีส้มนะครับที่ไปแสดงกับบน Color Profile ตัวเนี้ยจะเป็นอีกสีหนึ่งอันเนี้ยก็คืออีกมาตรฐานหนึ่งนะครับเวลาเราทำงานใน RGB Mode นะครับมันก็จะมี Color Profile ที่เป็นดิจิตอลนะครับพวกเนี้ย มาให้เลือกใช้ ซึ่งคนส่วนใหญ่เนี่ยไม่ได้ใช้อะไรพวกนี้หรอกครับ ส่วนมากมันก็ใช้ sRGB เป็นปกติอยู่แล้ว อย่างมากอาจจะมีเปลี่ยนเป็นImage PT หรือว่าเป็นโปรไฟล์ที่อยู่ด้านบนอันนี้คือเขาจะใช้กันส่วนใหญ่ แต่ถ้าไม่ไม่คิดอะไรมาก หรือว่าไม่ได้ calibrate จออะไรอยู่แล้วนะครับ ก็ใช้โปรไฟล์ตัวนี้ไปนะครับแต่ถ้าเรามีเครื่องมือนะครับในการ calibrate จอตัวเครื่องมือจะสร้างโปรไฟล์ใหม่ขึ้นมาก็คือมันจะทำการ calibrate ทั้งความสว่างค่าต่างๆนะครับทุกอย่างให้กลับไปใกล้เคียงกับค่ากลางมากที่สุดแล้วหลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะทำ Color Profile นะครับเฉพาะจอเนี่ยขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่งเพื่อให้แสดงสีได้ตรงตามมาตรฐานนะครับอันเนี้ยคือหลักการนะครับของ Color Profile แล้วก็เราก็จะเอา Color Profile ตัวเนี้ยไปทำงานต่อที่เครื่องพรินต์แล้วก็ต้องมีการ Calibrate ตัวเครื่องพรินต์ให้ Color Profile เนี่ยมันออกมาเนี่ยให้ได้ตรงตามมาตรฐานเหมือนกันให้มันได้ใกล้เคียงกันนะครับเป็นหลักการนะครับของ Color Profile ง่ายๆอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมบอกว่า AGX มันสามารถนำมาทำงานต่อได้ง่ายขึ้นเวลาผมปรับนะครับปรับ Curve นะครับผมสามารถดึงค่าสีมันได้ง่ายกว่าใช้เป็นฟิล์มมิกนะครับเพราะฟิล์มมิกเนี่ยมันกลายเป็นว่าตัวเนี้ยเป็นสีส้มไปหมดเลยนะครับเวลาผมดึงเนี่ยแล้วมันติดเรื่อง Six Colors Problem ด้วยคราวนี้เวลาดึงสีตัวเนี้ยดีเทลมันก็ไม่ออกนะครับหรือดีเทลมันจะหายไปนะครับเพราะมันเจอ blow out ไปนะครับอันเนี้ยผมก็สามารถเอามาเล่นได้อีกนะครับถ้า ถ้าเกิดภาพจากภาพเรนเดอร์นะครับมันดูซีดไปเนี่ยผมก็แค่โยนเข้ามานะครับในนี้เท่านั้นหรือถ้าเป็นไฟล์วิดีโอเอาไปทำในโปรแกรมตัดต่อวิดีโอทั้งหลายนะครับมันจะมีอยู่แล้วนะครับ Color Grading นะครับในการปรับภาพนะครับให้ได้โทนสีที่ต้องการอันเนี้ยคือคอนเซปต์นะครับเวลาเราเรนเดอร์เราถ่ายภาพเราพยายามให้สีมันอยู่ตรงกลางไม่ได้สุดเพื่อให้เราไปทำงานต่อได้ง่ายอย่าไปกังวลว่า
มันต้องเรนเดอร์ออกมาเนี่ยแล้วมันต้องสีสดเลยมันไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นนะครับเพราะว่าเรามีเครื่องมือเนี่ยที่ทันสมัยอยู่แล้วเรามาทำต่อข้างนอกมันดีกว่านะครับหรือว่าจะลองใช้Composite นะครับของ Blender ก็ได้มันก็ปรับได้เหมือนกันแต่ว่าผมไม่ค่อยชอบนะครับเอามาปรับข้างนอกเนี่ยมันuser interface เนี่ยมันถนัดกว่าเพราะตัวComposite ของ Blender มันจะเป็นการต่อโหนดนะครับมันก็ต้องไล่ต่อมาเนี่ยผมโยนเข้ามาแล้วก็ใส่เอฟเฟกต์อะไรได้เลยอันเนี้ยง่ายกว่าเยอะนะครับ เราจะมาต่อกันที่การเรนเดอร์นะครับผมจะเพิ่มคอลเลกชันใหม่แล้วก็ตั้งชื่อว่าเป็น Render 01นะครับใน Render 01ผมจะเพิ่มฉากหลังเข้ามานะครับเพิ่มเพลนขึ้นมา1ชิ้นแล้วก็หมุนนะครับในแกน x ก่อนเพิ่มเพลนอย่าลืมนะครับปรับตำแหน่งของ Origin Point นะครับปรับตำแหน่งของ 3D Cursor นะครับมาที่ Origin ตัวนี้แล้วก็เพิ่มเพลนนะครับแล้วก็ทำการขยายลองขยายสักประมาณนี้ก่อนนะครับแล้วก็เลื่อนไปด้านหลังนะครับเสร็จแล้วเราจะมาหามุมกล้องกันนะครับผมจะเพิ่มกล้องเข้ามา1ตัวแล้วก็ Camera นะครับ Active Camera To View นะครับก็คือเราจะปรับตำแหน่งของกล้องนะครับมาอยู่ที่หน้า Viewport ที่เราปรับเอาไว้ตรงนี้แล้วก็ผมจะให้ภาพนี้นะครับเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับแล้วก็ซูมมันเข้ามานะครับตัวกล้องให้เราเอียงไปสักเล็กน้อยเมื่อได้ตำแหน่งคร่าวๆแล้วนะครับผมจะเพิ่มไฟเข้ามานะครับเพิ่มไฟผมจะใช้เป็น Area Light นะครับก็ปรับตำแหน่งให้ได้สักประมาณนี้ยิงเข้าไปตรงๆแบบนี้นะครับแล้วก็ปรับขนาดใหม่สักเล็กน้อยตัวนี้ผมจะใช้เป็นโกโบนะครับก็คือใช้แสงส่องเข้าไปที่ตัวภาพนะครับเพื่อให้เกิดเป็นรูปร่างขึ้นมาคล้ายๆกับว่าแสงส่องมาทางหน้าต่างนะครับอันแรกผมจะตัดแสงทั้งหมดออกไปก่อนนะครับแล้วก็ปรับค่าสเปรดนะครับมาที่1ก็คือลำแสงจะยิงตรงนะครับก็คือความกว้างของแสงเนี่ยมันจะมารวมอยู่ที่จุดตรงกลางนะครับผมตัวนี้เนี่ยมันจะเป็น add-on light wrangler นะครับมันก็จะมีฟังก์ชันนะครับเป็นโกโบนะครับเขาก็จะมีภาพต่างๆให้เลือกใช้นะครับซึ่งภาพนะครับบางภาพเนี่ยมันก็สามารถแอนิเมตได้นะครับผมจะลองเล่นให้ดูนี่มันก็จะมีการเคลื่อนไหวนะครับ
แต่ถ้าใครไม่มีแอดออนตัวนี้ก็สามารถนะครับมาที่ Area Light นะครับเราสามารถติ๊กตรงนี้เนี่ยเราเลือกนะครับมันจะมีให้ติ๊กเป็นเพิ่มโหนดนะครับแล้วเราก็ใส่ Image Texture เข้ามานะครับแล้วก็ใส่เข้ามาได้เลยมันไม่มีอะไรซับซ้อนแล้วเราก็แค่ปรับค่าแสงนะครับนี่อย่างนี้นะครับเนี่ยมันจะเป็นโหนดของ Area Light นะครับแต่ถ้าผมใช้จากแอดออนเนี่ยเขาจะเชื่อมให้ออโต้เลยแต่ถ้าเราไม่ได้ใช้แอดออนก็ตามนี้นะครับลองต่อโหนดกันดูนะครับไม่ยากอะไรต่อมาผมจะเลือกปรับ Area Light สักนิดหนึ่งนะครับไม่ให้มันสว่างเกินไปเสร็จขั้นตอนนี้เนี่ยเราสามารถใช้แสงของ HDRI ช่วยได้นะครับอาจจะช่วยได้สักนิดหนึ่งนะครับเพื่อให้แสงโดยรวมเนี่ยมันออกมาเผยดีเทลบางส่วนได้นะครับแล้วเราก็ปรับค่าแสงของ Area Light นะครับให้มันดูสมดุลกันจากนั้นนะครับฉากหลังตามโปรเจกต์ที่ผมสร้างไปก่อนหน้านี้ผมจะใช้เป็น Material นะครับถ้าจำไม่ผิดผมขอลองปรับดูก่อนน่าจะเป็นตัวนี้นะครับแล้วผมก็สเกลใหม่ถ้าเราไม่อยากให้ภาพตัวถุงนะครับสะท้อนไปด้านหลังนะครับเราสามารถมาที่ตัวนี้นะครับแถบ Object นะครับแล้วก็ Visibility นะครับเราลองเลือกนะครับติ๊กถูกที่ Glossy ออกไปนะครับมันก็จะตัดนะครับแสงสะท้อนนะครับจากตัวถุงนะครับภาพมันก็จะดูโอเคขึ้นส่วนของ Area Light เนี่ยเราสามารถปรับตำแหน่งได้นะครับตามใจชอบนะครับส่วนในการเลือกใช้โกโบนะครับเราต้องคำนึงถึงตัวสินค้านะครับบางทีในบางโกโบบางตัวเนี่ยมันจะไปลดบดบังดีเทลนะครับของสินค้าถ้าอย่างเงี้ยมันก็อาจจะดูโอเคขึ้นนะครับ อันเนี้ยคือข้อดีของการใช้แอดออนนะครับ เราสามารถปรับค่าได้เพิ่มเติมนะครับ โดยที่ไม่ต้องไปยุ่งกับโหนดเพราะว่าเขาต่อโหนดแล้วก็ดึงพวกค่าที่ปรับได้เนี่ยเอามาไว้ด้านนอกอยู่แล้วนะครับ ประมาณอย่างนี้ เมื่อเสร็จแล้วเราก็ลองเรนเดอร์ออกมานะครับดูว่ามันมีข้อผิดพลาดยังไงบ้างนะครับในส่วนของการเรนเดอร์ประเภทนี้เนี่ยโดยใช้แสงวันพอยต์นะครับยิงเข้ามาที่ตัวแบบแล้วก็เ
พิ่มรายละเอียดด้วย Gobo เนี่ยมันก็จะช่วยเสริมอารมณ์ของภาพนะครับซึ่งเขาจะใช้กันมากนะครับในพวกการถ่ายแพ็กช็อตพวกคอสเมติกพวกนี้เนี่ยจะเห็นได้บ่อยมากนะครับในการใช้แสงแบบ Gobo ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายภาพจริงหรือว่าการเรนเดอร์ในโปรแกรม 3D นะครับ การเรนเดอร์แบบที่2ผมก็จะปิดตัว Collection Render ออกไปก่อนนะครับแล้วก็เพิ่ม Collection ใหม่นะครับตั้งชื่อว่า Render 02นะครับผมเปิดไฟล์ HDRI ขึ้นมาก่อนจะได้เห็นภาพได้ชัดเจนนะครับตัวนี้ผมจะตั้งกล้องยิงเข้าไปตรงๆนะครับ แล้วก็ปรับตำแหน่งให้อยู่กึ่งกลางนะครับทั้งแกน x แล้วก็แกน z นะครับปรับเป็นออโต้กราฟิกนะครับเวลากล้องเนี่ยมันยิงมันจะได้ยิงตรงๆนะครับสีนี้ผมจะเพิ่มเพลงขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับปรับขนาดนะครับลากไปไว้ด้านหลังนะครับแล้วผมก็ปิดไฟทั้งหมดเปิดไว้นิดนึงจะได้เห็นนะครับ 0.1 ก่อนแล้วก็เพิ่มไฟเข้ามานะครับเป็น Area Light นะครับนี้ผมจะยิงเข้าทางด้านข้างส่วนตัว Material นะครับผมจะเป็นตัวนี้นะครับเพื่อให้สีมันเหมือนกับตัวถุงนะครับจากนั้นฉากหลังนะครับผมจะหมุนในแกน Z นะครับเพื่อให้มันตกกระทบกับแสงของ Area Light นะครับส่วนของ Area Light เราสามารถเล่นกับตัวสเปรดได้นะครับอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญเลยนะครับขนาดของตัวสินค้านะครับจะมีผลต่อการจัดแสงเป็นอย่างมากนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับผมจะปรับขนาดของตัวสินค้าให้เล็กลงนะครับก็ปรับตำแหน่งนะครับให้อยู่ประมาณกึ่งกลางนะครับจะเห็นได้ว่าตัวไฟนะครับมันส่งผลต่อตัวสินค้ามากนะครับเวลาเราสร้างหรือปั้นโมเดลในโปรแกรม Blender หรือว่าโปรแกรม 3D อื่นๆเนี่ยถ้าเป็นไปได้เลยนะครับเราควรลดขนาดนะครับให้ตัวสินค้าเนี่ยลงมาใกล้เคียงกับขนาดจริงขนาดที่มันเอามาใช้ผลิตในชีวิตจริงนะครับเวลาจัดแสงค่าแสงตัวนี้เนี่ยมันจะออกมาได้ดีกว่านะครับแล้วเราก็สามารถคุมค่าแสงได้ง่ายขึ้นนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับเพราะว่าในขั้นตอนที่ผมขึ้นงานในรอบ2ของโปรเจกต์นี้เนี่ยผมจะทำขนาดมันใหญ่กว่าตัวไฟล์เดิมนะครับฉะนั้นการจัดแสงเนี่ยมันจะไม่เหมือนเดิมนะครับทั้งเรื่องค่าความแรงของไฟนะครับอย่างเช่นผมยกตัวอย่างว่าในไฟล์เดิมเนี่ยผมอาจจะใช้แค่100ก็พอแล้วแต่ไฟล์ใหม่เนี่ยในเมื่อขนาดของตัวสินค้านะครับมันใหญ่ขึ้น
สัดส่วนและพวกสเกลเนี่ยมันก็เพี้ยนตามไปด้วยมันก็เลยทำให้การจัดแสงนะครับมีผลนะครับต่อFinal Render นะครับอันนี้ผมจะพยายามทำออกมาให้ใกล้เคียงที่สุดแล้วกันนะครับจะไม่เหมือนกับภาพแรกที่ผมโชว์นะครับขอให้ใกล้เคียงแล้วกัน หลักๆของซีนนี้ก็คือให้มันดูออกมาเท่นะครับแล้วก็ตัวแบ็กกราวนด์ที่ผมใช้เนี่ยมันจะออกเป็นดูแนวพวกไซไฟหรือว่าพวกอวกาศสักนิดหนึ่งซึ่งมันจะเข้ากับรูปทรงของถุงตัวนี้นะครับต่อมานะครับถ้าสังเกตดูดีๆเนี่ยมันจะมี reflection นะครับถ้าเราไม่ต้องการ reflection ไม่ว่าจะเป็นจากฝาหรือจากถุงก็เหมือนเดิมนะครับให้เราเลือกอ็อบเจกต์นั้นๆนะครับมาที่ visibility นะครับ degaussy ออกนะครับภาพก็จะดูคลีนขึ้นนะครับทั้งหมดนี้ก็เป็นการเรนเดอร์ง่ายๆนะครับจำนวน2ซีนในส่วนของ Geometry Nodes เนี่ยผมอาจจะต้องขอหยิบยกไปสอนกันในโปรเจกต์หน้าแล้วกันนะครับเพราะว่าผมเอาเรื่อง Color Management มาเสริมให้ในช่วงแรกนะครับเดี๋ยววิดีโอมันอาจจะยาวเกินไปอาจจะเบื่อกันซะก่อนนะครับยังไงก็รอติดตามกันได้นะครับว่าในวิดีโอหน้าเนี่ยจะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับอะไรบ้างในโปรแกรม Blender นะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ